เอ้ยโยสวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์บิลไบโอในตัวละครของพี่ชายผมที่เล่นอยู่ในช่วงนี้นะว่าจะทำยังไงให้ปลาได้ถึงล้านแบบคนอื่นเขาบ้างสกิลที่อัพนะครับก็จะประมาณนี้นะสามารถลอกได้เลยอันนี้จะเป็นสกิลของ PVE ก่อนนะครับก็จะประมาณนี้เราอัพสกิลนี้เพื่อที่จะสามารถมาอัพสกิลไบโอตัวนี้ได้นะครับในสกิลไฮคลาสเหตุผลที่มาอัพสกิลไบโออันนี้นะครับเพราะว่าจะช่วยในเรื่องสกิลดาเมจหลักของเราสกิลเอซิดอันนี้ตัวสกิลนะครับจะทำดาเมจ 700% คูณกับเพียกแท็กคูณกับวิทของเป้าหมายอีกนะครับแต่เราก็มีวิธีในการเพิ่มสกิลดาเมจของเราเพิ่มเติมขึ้นอีกก็คือ STR หรือว่า Strength นะครับตรงนี้ทุกๆ1แต้มของ Strength จะทำให้สกิลดาเมจเราเพิ่มขึ้น 1% แม็กสุดที่ 200% ตรงนี้แหละครับเป็นตัวคูณดาเมจของเราเพิ่มได้ขึ้นอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอีก1สกิลที่สำคัญที่ผมลองทดสอบดูแล้วมีผลกับ PVE เหมือนกันก็คือสกิล Colossal Research ที่เป็นพาสซีฟทุกๆ1วิทของเป้าหมายจะทำให้สกิลดาเมจสกิลเพิ่มขึ้นอีก 0.375% โดยเพิ่มไม่เกินสูงสุด 150% ซึ่งถ้าจะทำให้สกิลพาสซีฟนี้แม็กศัตรูต้องมีวิททั้งหมด400หน่วยซึ่งในแพทปัจจุบันไม่คิดว่าจะมีใครที่ทำได้นะครับสกิลบัฟที่เพิ่มพีดาเมจแล้วก็เจาะเกาะให้กับเรานะครับเซตติ้งในออโต้ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะเหตุผลที่ผมไม่ใส่แมกนัมเบรกไว้ในออโต้เพราะว่ามันจะทำให้เราไล่สกิลแมกนัมเบรกตลอดเวลานะครับแถมสกิลแมกนัมเบรกเองก็จะมีโอบอลคูลดาวน์ที่ค่อนข้างนานนะครับประมาณ2วิเลยทำให้เราเสียจังหวะในการทำดาเมจเยอะมากๆสกิลแมกนัมเบรกคืออะไรใส่ไว้ทำไมนะครับสกิลแมกนัมเบรกเมื่อปล่อยสกิลเราจะได้รับไฟแอคแท็กโบนัส 20% ก็คือสกิลดาเมจธาตุไฟของเราเนี่ยนับรวมกับการเคลือบธาตุหรือว่าใช้ใบธาตุเหมือนกันนะครับจะเพิ่มเติมอีก 20% ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยเอฟเฟกต์ต่อเนื่องทั้งหมด20วินับรวมกับโกลบอลคูลดาวน์ที่2วิก็จะประมาณ18วินะครับสำหรับเวลาที่เราแคสสกิลต่อไม่ได้แล้วสกิลนี้ใส่มาทำไมอัพมาเพื่อก็จะประมาณนี้นะครับเราจะร่ายสกิลนี่คือสเตตของเราในปัจจุบันนะครับสเต็งเราก็ถึง200แล้วเรียบร้อยแต่ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็จะอัดสเต็งต่อไปเรื่อยๆเนื่องด้วยสกิลนี้มันช่วยเพิ่มสเตตของเรานะครับทุกอย่างเลย20หน่วยค่อนข้างเยอะมากจะทำให้เราไปลดอินลดเด็กอะไรพวกนี้ได้ไปเติมวิทเพื่อที่จะมีเลือดเยอะขึ้นที่ช่วยในการแทงดันเจียนได้ดีขึ้นสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับฟิกแคสกับ Variable Cast ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับของตัวละครนี้เพราะว่าตอนนี้สกิลมันก็ใช้เวลาแคสติ้งไทม์อยู่ที่ประมาณ 0.19 แล้วไม่คิดว่าการลดลงไปกว่านี้จะมีประโยชน์อะไรอีกแล้วนะครับกดนกที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเน้นสเต็งอันนี้เปลี่ยนมาใส่เพียกแท็กละออฟแมวที่ใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สเต็ง3แถว PVE เลือดนะครับเมลีพีดาเมจ 8%พีเดฟวิทอะไรพวกนี้นะครับเลือดอันนี้มันมีสเต็งก็เลยใส่ไว้อันนี้ก็สเต็ง5อินโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างเชื่อมั่นในสเตตสเต็งนะครับก็เลยหาไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนสเต็งนะครับยิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งไปคอมโบกับเครื่องประดับของเราแล้วก็ชุดอีกตรงนี้นะครับเพียร์เบสซิ่งทุกๆสเตต1แต้มจะเพิ่มแอคแท็กอีก1แต้มเหมือนกันประมาณนี้ส่วนบิลโลไม่มีนัยสำคัญอะไรนะครับใครที่รู้สึกว่าโดนฮิลเบาก็สามารถใช้อันนี้ได้การ์ดที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดอาวุธก็จะเป็นขนาดหรือไม่ก็เผาซึ่งแบ่งเซตติ้งไว้เรียบร้อยแล้วการ์ดโล่ก็จะมีการ์ดนี้ที่เพิ่มสเต็ง2หน่วยก็สามารถหามาใช้ได้นะครับเมกาโลดอนการ์ดเสื้อก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นนะครับก็ใส่ไปก่อนการ์ดผ้าคลุมการ์ดรองเท้าการ์ดประดับก
การ์ดนี่แหละครับน่าจะเป็นการ์ดไฮไลท์ของอาชีพไบโอเคมิสที่เราใส่แล้วเราจะได้สกิลแมกนัมเบรกทุกๆครั้งที่เรากดสกิลแมกนัมเบรกเราจะได้สกิลดาเมจไฟ 20% จากที่พูดไปก่อนหน้านี้นะถ้าใครสงสัยว่าสกิลแมกนัมเบรกมาจากไหนก็มาจากการ์ดใบนี้นะครับซึ่งตอนนี้น่าจะหมดตลาดไปเรียบร้อยการ์ดหัวผมใช้เป็นไม้แดง2ใบเพราะว่าจะเอามาลดภาระของ Variable Cast ทำให้เราแบ่งสเตตไปอัพอย่างอื่นได้ดีขึ้นนะครับเมดัลที่อัพก็จะประมาณนี้เน้นเป็น P Attack กับ P Damage การเกินช่างมันหน้าให้เป็นหน้าที่ของ Support วิอาวุธก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับโคลอสซันเดี๋ยวผมจะลองปาให้ดูนะครับว่าตัวละครนี้ปาขึ้น 1M ได้หรือยังเจ้าปลาหมึกนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าจะให้ P Damage เราแล้วดันเจียนอะไรต่างๆก็ค่อนข้างพึ่งค่า P Damage ค่อนข้างเยอะฉะนั้นมีเยอะไว้ก็ดีกว่านะแรกเริ่มมาถึงบอสแล้วก็จะเปิดด้วยยาเขียวแมกนัมเบรกแล้วก็ตีไปเลยไบโอเคมิสเป็นอาชีพที่ดาเมจค่อนข้างแกว่งนะครับดาเมจที่ได้ก็จะแกว่งขึ้นแกว่งลงแบบนี้ตั้งแต่ 700,000 ถึงโอ้โหลงไป 600,000 เลยก็มีเหมือนกันปาดาเมจคนเดียวก็ได้ประมาณนี้นะครับในปัจจุบันถ้ามีบาทหรือมีพระลิงก์อีกก็ดาเมจค่อนข้างสบายมากๆตัวละครนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าจะแชร์จะบอกจะอะไรก็สามารถแชร์กันได้เต็มที่เลยนะครับในคอมเมนต์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วขอให้สนุกกับ Black Lock Origin Classic นะครับบ๊ายบาย